สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้พบกับคุณครูอิ๋วอีกเช่นเคยนะคะวันนี้คุณครูอิ๋วจะพาเด็กๆเข้าป่ากันนะคะไปเรียนรู้คำศัพท์เกี่ยวกับสัตว์กันค่ะสัตว์ภาษาอังกฤษนะคะเรียกว่า animal แปลว่าสัตว์จะมีสัตว์อะไรบ้างไปชมกันเลยzebra ม้าลาย hot ม้า lion สิงโต parrot นกแก้ว elephant ช้าง tiger เสือ chicken ไก่ monkey ลิง turtle เต่า frog กบเป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆรู้จักสัตว์อะไรบ้างเอ่ยเด็กๆอย่าลืมท่องคำศัพท์กันด้วยนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ